กับสวัสดีนามิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็มาตกปลาที่หมายครับเป็นหมายบ่อธรรมชาติครับเป็นหมายบ่อล้างครับบ่อทิ้งล้างก็ลองมาเป็นครั้งแรกนะครับเนี่ยหมายครับนี่ครับสภาพหมายก็หมายสวยครับหมายสวยโอเคครับหมายสวยใช้ได้ครับวันนี้เหยื่อที่ผมใช้ก็มีนี่ครับเหยื่อสูตรประจำเลยนะครับแล้วก็ผมเกี่ยวไส้เดือนนะครับเนี่ยใช้ไส้เดือนเกี่ยวครับตอนนี้ผมก็ได้เตรียมตัวลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนะครับยังไงผมก็ขอกล่าวขอบคุณนาที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้นะครับเดี๋ยวเราไปลงเบ็ดตกปลาครับโอเคครับครับผมนาตอนนี้ผมก็ได้ทำการลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้จะได้ตัวไหมเดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะครับโอเคครับไปเลยครับมาแล้วครับปลาหมานตัวแรกครับปลาขยงนะครับนานี่ครับนี่ครับ
ตอนนี้เหยื่อหน้าดินไม้แรกก็ผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อหน้าดินกันครับครับผมนะตอนนี้ผมก็จะย้ายหมายนะครับจะย้ายหมายไปตกที่หมายแถวบ้านนะครับเนี่ยผมก็เก็บของเก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะลองไปตกห้วยแถวบ้านดูนะครับลำห้วยแถวบ้านดูครับเดี๋ยวยังไงขอตัวเดินทางก่อนครับโอเคครับครับผมนะตอนนี้ผมก็มาถึงหมายที่2แล้วครับก็เป็นหมายใต้สะพานครับนี่ครับสภาพหมายครับนี่ก็เป็นสะพานนะครับเนี่ยข้างบนครับข้างบนก็เป็นสะพานครับเนี่ยเดี๋ยวจะมาลองตกดูนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับเดี๋ยวไงเตรียมอุปกรณ์กันครับครับผมนะ ตอนนี้ผมก็ลงเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวไงหมายนี้เราจะได้ตัวไหมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับโอเคครับไปลุ้นกันครับนะครับผมตอนนี้ผมก็นั่งมาเกือบ2 ชั่วโมงแล้วครับก็เงียบนะครับปลาไม่ตอดเลยครับเดี๋ยวยังไงก็รอดูต่ออีกสักพักหนึ่งนะครับถ้าเกิดไม่เวิร์กก็กลับบ้านดีกว่าครับกลับบ้านพักผ่อนนะครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่าย2 โมงครึ่งแล้วครับ
เดี๋ยวเรานั่งดูต่อสักพักหนึ่งครับโอเคครับครับผมนะตอนนี้ก็เก็บของเสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับก็กำลังจะเตรียมตัวกลับบ้านนะครับหน้านี้ก็ปลาค่อนข้างที่จะกินยากนะครับหน้านี้ปลาเข้ายากมากครับแต่ผมก็พอได้ตัวมันนะครับจากหมายที่แล้วครับนะครับตายหมดแล้วครับเนี่ยเป็นปลาหมอช้างเหยียบครับได้มาจากหมายที่แล้วครับโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ